Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. โอเคสวัสดีครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปในรอบหลายเดือนพอดีไปเปลี่ยนล้อมาครับเห็นไหมเนี่ยน่าจะไม่เห็นเดี๋ยวผมขยับรถแป๊บหน่อย อ่ะเห็นไหมครับมุมนี้น่าจะไม่ค่อยเห็นเนาะเป็นล้อที่สั่งมาจาก Lazada นะครับขึ้นรูปให้ดูสั่งมา 11,000 กว่าบาทนะครับก็เนี่ยทรงประมาณนี้เลยฮะแล้วก็เอาสีเทานะครับสีเทาแบบนี้ก็เมื่อวานก็ไปเปลี่ยนที่ร้านพี่โจมาครับซื้อล้อมาก็ยกไปเปลี่ยนที่ร้านพี่โจพี่โจบอกว่าร้านพี่ 9,000 เองสับล้อเดิม 7,000 นะก็ถูกแต่สีเทาแบบนี้หายากมีขายแค่บางร้านเองก็ใส่แล้วก็สวยดีนะพอดีคอนเซปต์คันนี้คือต้องการเรียบๆให้มันดูเหมือนรถเดิมๆนะแต่ก็น้ำหนักล้อก็เบาลงน่าจะรวมหน้าหลังล้อโลกว่าแล้ว ความเบานะตอนใส่ก็พี่โจเขาลื้อก็ให้ลูกน้องอะนะหรือพวกน็อตทุกตัวนะครับแล้วก็ใส่น้ำยากันคายแล้วก็ตอกลงไปเลยตอกย้ำแน่นปักเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับก็ดูแลรถเป็นอย่างดีเลยเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ตอนนี้กรณีผมไม่รู้ว่าจานผมเบี้ยวหรือเปล่าตอนนี้มันดังขูดสีดังอิดอิดนะครับเนี่ยจานหลังเนี่ยตอนช่วงขับช้าๆแล้วจะเป็นไม่รู้จานขดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เป็นเล็กน้อยก็เลยขี่ไปก่อนปล่อยมันให้มันเป็นไปก่อนไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่แต่มันก็มีเสียงดังอิดๆอ่ะนะส่วนโชว์ผมก็ยังเป็นตัว RCB อยู่เนาะเดี๋ยวต้องตั้งแล้วมันเริ่มกระด้างแล้วผมว่าน้ำมันมันเริ่มเสื่อมแล้วเดี๋ยวต้องตั้งใหม่ส่วนท่อวันนี้ก็กลับมาใส่ท่อสร้างใบแรกของผมอีกใบหนึ่งผมให้น้องยืมไปใส่ที่ท่อสร้างที่ผมซื้อมาใหม่ 1,500 บาทแหละมันก็ก็เสียงดีนะแต่คันนี้มันไม่โล่งเท่าอันนี้มันโล่งกว่าแล้วพอดีผมไปเปลี่ยนลิ้นเร่งเป็น45มิลใส่ท่อไม่โล่งแล้วรถมันไม่วิ่งก็เลยต้องใส่ท่อโล่งๆด้วยแล้วก็จูนน้ำมันให้มันเข้ามันวิ่งกว่าแต่ต้นกลางไม่ค่อยดีหรอกได้ท้ายนะก็ชอบท่อนี้ด้วยก็เลยใส่ท่อนี้ส่วนเบาะก็คุมไว้ตลอด2รถก็จะประมาณเดิมเลยนะเดี๋ยวนี้ว่าจะเซตน้ำมันโชคหน้าใหม่คราวที่แล้วเซตไปแข่งไปนิดนึงก็เลยว่าจะมาลื้อเซตใหม่ซะหน่อยนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาอวดล้อใหม่มันก็เรียบๆดีนะครับเนี่ยเดิมๆรถเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรเยอะเดี๋ยวสติ๊กเกอร์ตรงไฟหน้าก็จะเปลี่ยนนะครับมันดูวัยรุ่นไปหน่อยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีชานะไม่สีชาก็สีใสเลยจะให้รถมันดูเดิมๆครับจะทำรถเดิมๆตอนนี้มันก็ยังดูซิ่งอยู่นิดนึง
นะประมาณนี้โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกมั้งมาให้ดูแค่นี้แหละอวดล้อใหม่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะขี่ตอบคำถามนะคนคอมเมนต์ถามเงินเข้ามาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะขี่รถตอบคำถามเหมือนเดิมนะยังไงสวยไหมเซตนี้พอมเป็นสีเทาแล้วมันเข้ากันดีเนาะเรียบๆโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ก็มาสั้นๆแบบนี้แหละนะครับบ๊ายบาย